อำเภอแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยางเกิดพายุฝนกระหน่ำในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาบริเวณชายแดนตากค่ะเกิดพายุฝนฟ้าตกหนักในพื้นที่ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากส่งผลให้มีน้ำป่าทะลักเข้าไปในพื้นที่การเกษตรบ้านวะกะเลโคะบ้านห้วยโป่งและบ้านทุ่งต้นงิ้วตำบลแม่ตื่นสร้างความเสียหายให้กับพืชไร่เช่นข้าวโพดกล้วยและนาข้าวก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำแม่ตื่นเป็นสีแดงขุ่นข้นเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนประชาชนระวังน้ำป่าไหลหลากซึ่งท้ายแม่น้ำไหลออกสู่ตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลนอกจากนี้เกิดพายุฝนลมแรงในพื้นที่อำเภอท่าสองยางเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาส่งผลให้หลังคาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพัตตี้ม่อโจหมู่6ตำบลแม่ละปลิวไปกับแรงลมอุปกรณ์การเรียนการสอนเสียหายไปบางส่วนในขณะที่แรงลมยังพัดหลังคาบ้านเรือนราษฎรบริเวณใกล้เคียงเสียหายไป3หลังนายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอท่าสองยางพร้อมเจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว